มาลองหาทำให้รู้ว่าชอบอะไรกับดิวเด็ดมหกรรมวิชาการโอเพนเฮาส์ราชภัฏสุราษฎร์ธานีว้าวสุดกับดิวเด็ดเลือกช็อปภายในงานและค้นพบโอกาสการเรียนรู้ที่น่าตื่นเต้นมากกว่า 50 หลักสูตรโดยมีคณะที่น่าสนใจถึง 9 คณะมาลองหาทำให้เจอตัวเองก็พบกับความรู้ที่ไม่มีสิ้นสุดและความเป็นเลิศที่ไม่มีขีดจำกัดสัมผัสแรงบันดาลใจแห่งการเรียนรู้ในวันวิชาการ 20-22 กันยายนนี้อย่าลืมเตรียมเอกสารมายื่นสมัครแล้วมาเข้ากันเลยกับคณะที่ใช่สาขาที่ชอบที่งาน SRU Open House ราชภัฏสุราษฎร์ธานี